VO2 Max คืออะไรคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับคลิปวิดีโอในซีรีส์ซ้อมปั่นจักรยานยังไงเป็นขาแรงสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า VO2 Max เวลาที่เราสนใจในการเล่นกีฬาหรือการซ้อมกีฬาเล่นกีฬาอะไรต่างๆก็ตามรวมไปถึงกีฬาจักรยานด้วยเราก็ต้องมีการทดสอบความฟิตใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าอย่างเราเนี่ยระดับไหนอย่างเราเนี่ยแค่ไหนจะได้ประมาณตัวถูกว่าเราเนี่ยจะไปสามารถแข่งขันในระดับไหนได้ซึ่งค่าหนึ่งในการวัดความฟิตของเรามันก็คือค่า VO2 Max นั่นเอง VO2 Max แปลว่าอะไร V ย่อมาจาก Volume แปลว่าปริมาตร O2 แปลว่าออกซิเจนนะครับก็คือก๊าซออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนะครับเพื่อว่าร่างกายเอามาเป็นเชื้อเพลิงเป็นช่วยในการปรุงอาหารทำให้เรามีพลังงานเคลื่อนไหวได้โอเคนะครับ Max เต็ม Maximum นั่นเองก็แปลว่าเต็มที่สูงสุดอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น VO2 Max ก็แปลว่าปริมาตรของออกซิเจนสูงสุดที่ร่างกายของเราจะสามารถเอาเข้ามาในร่างกายได้จะวัดต่อหน่วยเวลาเป็นนาทีอันนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ร่างกายคนเราต้องใช้ออกซิเจนเราหายใจออกซิเจนเข้าไปในจมูกเข้าไปที่ปอดนะครับแล้วก็หัวใจก็สูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนส่งไปตามเซลล์ต่างๆของร่างกายในเซลล์ครับก็จะมีเหมือนกับหน่วยปรุงอาหารที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียตัวไมโตคอนเดรียเนี่ยครับก็จะเอาออกซิเจนมาผสมกับเชื้อเพลิงของเราไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบของไกลโคเจนหรือตัวไขมันนะครับเอามาปรุงผสมกันแล้วออกมาเป็น ATP ส่งไปเลี้ยงเป็นพลังงานให้กับร่างกายสามารถออกกำลังกายได้ปั่นจักรยานได้วิ่งได้ทุกอย่างพูดเพิดก็ต้องใช้พลังงานนะครับเพราะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาก็คือมีกระบวนการสร้างพลังงานสร้าง ATP ขึ้นมาตลอดเวลาเห็นไหมครับว่าออกซิเจนมีความสำคัญแต่คราวนี้ในเรื่องของ VO2 Max นะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่2ด้านที่1คือด้านเอาเข้าด้านที่2คือด้านใช้นะครับว่าร่างกายสมมุติเข้ามา5ลิตรเราสามารถใช้ได้หมดไหมทันไหม5ลิตรภายใน1นาทีอันนี้มันมี2ด้านนะครับด้านที่1นำเข้าด้านที่2การเผาผลาญของร่างกายแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนก็คือว่าด้านนำเข้ามันจะน้อยกว่าด้านเผาผลาญเพราะว่าเราต้องการเยอะแต่เราเอาเข้าได้น้อยนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้คราวนี้เรามาดูว่าอย่างที่บอกครับค่า VO2 Max เราวัดกันเป็นหน่วยต่อนาทีนะครับคนทั่วไปนะครับคนทั่วไปผู้ชายเราจะสามารถรับออกซิเจนได้3 ถึง 6 ลิตรต่อนาทีอันนี้เป็นค่าเขาเรียกว่าค่าสมบูรณ์หรือค่าสมบูรณ์ก็คือแบบเท่านี้แหละคุณจะตัวหนักตัวเบาแต่คุณสามารถรับออกซิเจนได้ 3-6 ลิตรต่อนาทีสำหรับผู้ชายผู้หญิงส่วนใหญ่ค่าอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 5 ลิตรต่อนาทีคราวนี้นอกจากค่าสมบูรณ์แล้วเรายังมีการวัดค่า VO2 Max ในรูปแบบของค่าสัมพัทธ์นะครับก็คือว่าเทียบกับหน่วยของน้ำหนักตัวนะครับคิดเป็นมิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีค่า VO2 Max จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับพันธุกรรมพ่อแม่ให้มาเลยครับนะครับในการฝึกซ้อมถามว่าสามารถเปลี่ยนแปลงไอ้ค่าพวกนี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าไม่ได้มากนะครับบอกเลยว่าไม่ได้มากไม่สามารถที่จะแบบว่าจากมีค่าน้อยแล้วขึ้นไปอยู่ในค่าสูงในระดับก้าวกระโดดเรียกว่าทำได้ยากสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงค่า VO2 Max ในรูปแบบสัมพัทธ์ก็คือเทียบกับน้ำหนักตัวก็คือว่าสมมุติว่าเราลดน้ำหนักตัวลงตัวหารน้อยลงค่า VO2 Max ของเราก็จะดูเหมือนว่าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นง่ายๆครับก็คือว่า
ถ้าเราตัวเบาลงร่างกายแบกน้ำหนักน้อยลงก็สามารถใช้ออกซิเจนในปริมาณเท่าเดิมเนี่ยครับแต่ว่าสามารถขับเคลื่อนได้ดีขึ้นเพราะตัวเราเบาใช่ไหมครับตัวเราเบาลงเราก็ไปได้เร็วขึ้นแรงขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการเพิ่ม VO2 max อย่างง่ายๆก็คือลดน้ำหนักตัวนะครับลดน้ำหนักยังไงไปดูคลิปที่ผมเคยทำแล้วแล้วอย่างนี้ VO2 max พ่อแม่ให้มาแล้วทำไมต้องมีการทดสอบVO2 max ก็เพื่อให้เรารู้ว่าเราเนี่ยระดับไหนเราจะได้ทำตัวถูกใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือพวกระดับโปรทีมระดับโลกครับนักแข่งที่จะมาเขาจะเลือกเข้ามาเข้าทีมครับเขาจะมาจับมาทดสอบค่า VO2 max ดูว่าอย่างน้อยเนี่ยค่าต่ำสุดเนี่ยคุณได้ไหมเพราะว่าเขาทำทีมมานานเขามีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่ในระดับ World Tour ก็จะมีว่าคนที่มีค่า VO2 max ต่ำสุดอย่างน้อยที่ยังสามารถแข่งขันในระดับนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะเข้าไปเป็นนักปั่นระดับ World Tour เขาก็จะทดสอบค่า VO2 max เพื่อดูว่าคุณเข้าแก็ปไหมจริงๆแล้วเราก็สามารถมาใช้กับระดับทีมชาติอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับว่าคุณเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณมีศักยภาพเพียงพอไหมที่ว่าจะแข่งขันในระดับสูงๆได้แล้ว VO2 max มีวิธีการหายังไงวิธีการหาค่า VO2 max แบบที่เขาทำกันก็คือว่าเขาจะค่อยๆให้คุณออกแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่ว่าใส่หน้ากากเอาไว้เขาจะได้สามารถวัดปริมาณออกซิเจนได้ให้ทดสอบการปั่นจักรยานก็คือจะค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะครับให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆออกแรงเพิ่มขึ้นแต่อันนี้บอกก่อนครับว่ามันเป็นการออกแรงแบบต่อเนื่องก็คือแบบแอโรบิกก็คือเรายังใช้ออกซิเจนในการออกแรงกันอยู่ออกแรงไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าคุณแบบว่าไม่ไหวแล้วออกแรงไม่ไหวแล้วอันนั้นคือสุดๆของคุณค่าตรงนั้นแหละครับค่าออกซิเจนใน1นาทีตอนนั้นนะครับก็จะเป็นค่า VO2 max ของคุณเดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมุติว่าเราทดสอบค่า VO2 max เนี่ยค่าของเราจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ประชาชนธรรมดาผู้ชายไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้เล่นกีฬา VO2 max จะอยู่ที่45มิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีหรือ 3.5 ลิตรต่อนาทีอันนี้คือค่าเฉลี่ยของผู้ชายประชาชนธรรมดาผู้หญิงอยู่ที่38มิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีหรือ2ลิตรของออกซิเจนต่อนาทีอันนี้ประชาชนธรรมดาส่วนนักปั่นที่ฝึกซ้อมร่างกายมาอย่างดีแล้วเฉลี่ยจะอยู่ที่70มิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีมีนักปั่นระดับโลกเป็นแชมป์ตูร์เดอฟรองซ์หลายสมัยชื่อว่าเกรก เลมอนนะครับเกรก เลมอนเนี่ยค่า VO2 max เขาอยู่ที่92.5 มิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีนะครับเขายังทดสอบไปถึงม้าแข่งค่า VO2 max อยู่ที่200มิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีม้าเนี่ยวิ่งเร็วกว่าคนมากมายเพราะนั้นเนี่ยเขาสามารถดึงออกซิเจนเข้าไปเพื่อระเบิดพลังออกมาเนี่ยมันต่างคนหลายเท่านะครับม้าลากเลื่อนที่เขาไปลากกันอยู่ตามขั้วโลกเหนืออะไรพวกเนี้ยครับ300มิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีเรียกว่าฟิตกว่าเกรก เลมอนนี่ประมาณ3เท่ากว่ายังไงเราก็วิ่งไม่ทันในพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าค่า VO2 max มันสูงกว่าเรามากแล้วถ้าเราไปทดสอบมาแล้วค่าเราต่ำทำไงก็บอกว่าค่านี้พ่อแม่ให้มาปรับปรุงอะไรก็ไม่ได้มากถ้าทำไงครับการแข่งครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีค่า VO2 max สูงสุดเพราะนั้นถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่ต้องแข่งถูกไหมครับก็คือว่าไปจับวัดค่า VO2 max ใครค่าสูงเงาถ้วยไปเลยใช่ไหมครับมันก็ไม่ใช่ค่า VO2 max ไม่ใช่ตัวตัดสินแพ้ชนะในการแข่งขันจักรยานเรามีทั้งการซ้อมคุณค่า VO2 max สูงคุณไม่ได้ซ้อมมาคุณก็สู้เขาไม่ได้การกินอาหารให้ถูกต้องกินอาหารไม่ถูกน้ำไม่ดื่มอาหารไม่ได้กินให้ถูกต้องให้พลังงานร่างกายคุณก็สู้เขาไม่ได้ใช่ไหมครับแท็กติกในการแข่งขันการเล่นกันแบบทีมอันนี้ส่งผลกับผลแพ้ชนะในการแข่งขันจักรยานทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วค่า VO2 max อย่างเดียวไม่ใช่ตัวตัดสินแพ้ชนะเพราะนั้นรู้ได้ครับมีหลายที่ลองไป Google ดูนะครับเขารับทดสอบค่า VO2 max มีแบบเสียตังค์แบบถูกแบบแพงไปเลือกดูเอาแต่ว่าถามว่ารู้ไว้ก็ดีครับ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่สิ่งเสียหายอะไรคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงว่าตัวที่สำคัญกว่าที่ว่าเราจะต้องใช้ในการซ้อมในการฝึกซ้อมยังมีอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นค่าหัวใจไม่ว่าจะเป็นค่า power พวกนี้สำหรับผมนะครับคอหอสอต่อสำคัญกว่าค่า VO2 max โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ชอบถูกใจแล้วก็อยากติดตามอยากเป็นขาแรงอยากพัฒนาฝีมือกด Subscribe ไว้อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งๆนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ